จ้ะเดี๋ยวต้องไปตัดต่ออีกทีตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่ที่ประจวบนะคะอยู่ที่บ้านกูดและตอนนี้เราก็กำลังเดินมาชมทะเลนะคะแต่ว่ามาไม่ทันพระอาทิตย์ขึ้นนะก็เลยไม่ได้เห็นวิวที่สวยนะคะแล้วคุณอะไรต่อพูดไปเรื่อยๆลูกจะอีกส่วนหนึ่งของโรงแรมครับเป็นห้อง
วัสดีครับวันนี้ก็ตื่นมาเช้าวันที่3ของการมาทริปที่หาดบ้านกรูดนะครับก็ตอนนี้เวลา6 โมงครึ่งใกล้ๆ7 โมงแล้วเดี๋ยวมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นว่ามันจะขึ้นตรงไหนและขึ้นกี่โมงโอเค